วันนี้มีฝน80%นะครับนะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพปริมณฑลนะครับนะไม่ทราบว่าตอนนี้มีฝนตกที่ไหนบ้างครับแล้วก็มีน้ำท่วมขังที่ไหนบ้างนะครับนะท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นลุง3 ล้อนะครับนะเมื่อกี้ที่เราเห็นนี่เป็นเรือนะครับตอนนี้ก็มี3 ล้อนะครับนะรับส่งผู้โดยสารนี่ครับนะท่านผู้ชมนะก็มีรับส่งผู้โดยสารอยู่นะครับนะท่านผู้ชมนะนี่ครับสวัสดีครับ185ท่านนะครับก็ที่ไหนตกบ้างแล้วก็มีน้ำท่วมขังแจ้งมาให้ทราบได้นะครับนะตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงคราม1นะครับบางใหญ่หนักมากครับนะทั้งลมทั้งฝนแล้วก็พายุนะครับนะคุณจินบอกขอบคุณมากครับคุณจินนะครับนี่ครับนั้นฝนตกลงมาอีกแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนะเมื่อกี้เราก็เพิ่งผ่านไปท่าเรือนนทบุรีนะครับนะไม่ใช่ครับท่าเรือแตงโมนะครับขออภัยครับท่าเรือแตงโมตอนนี้เรายืนอยู่ตรงท่าเรือพิบูลสงครามครับตรงนี้ก็เป็นเรียกว่าตรงที่จอดรถของชาวบ้านนะครับนะไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไทยพุทธมุสลิมครับนะก็อาศัยอยู่ตรงนี้นะครับนะพิบูลสงคราม1นะครับผมแล้วก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะท่านผู้ชมนะอะไรวะเดี๋ยวนะอะไรยุกยิกยุกยิกยุกยิกอะไรยุกยิกยุกยิกยุกยิกนะครับท่านผู้ชมนะไม่นะครับนะเดี๋ยวเราไปต่อนี่ครับท่านผู้ชมนะครับนี่จะมีชาวบ้านนะครับท่านผู้ชมนี่คุณย่านะครับท่านผู้ชมนะครับก็เราอยู่ที่ท่าเรือนะครับนะท่านผู้ชมครับก็ที่เราเห็นนั่นคือเป็นรถ3 ล้อนะครับนะท่านผู้ชมนะครับแบบก็ประมาณนั้นครับนะเรียกว่าช่วงเย็นก็เป็นน้ำทะเลหนุนนะครับนะพอตกหลังเที่ยงคืนก็น้ำมันก็แห้งนะครับเนาะแล้วก็มาอีกทีอย่างที่บอกครับนะวันที่5ถึงวันที่13นะครับนะท่านผู้ชมนะครับวันนี้วันที่7เขาก็แจ้งเตือนอยู่นะครับนะเรียกว่าน้ำทะเลหนุนนะครับมาตรงนี้นะครับนะคือยังไงก็ต้องเดือดร้อนครับนะแต่ก็ถือว่ายังดีนะครับถ้าพูดตรงๆนะว่าน้ำมันก็ยังมีลงบ้างครับนะแต่ว่าบางพื้นที่น้ำมันไม่ลงนะเรียกว่าถ้าน้ำมันได้ท่วมขังเนี่ยครับเนาะเรียกว่าต้องรอระบายอย่างเดียวนะครับเนาะแต่ตรงแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยคือถ้าน้ำก็ต้องดูว่าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะจะไปไหนนะครับเนาะมันก็จะมีทั้งขึ้นทั้งลงนะครับนะนี่ครับผมสวัสดีครับคุณนิพาพรคุณฉลวยนะครับคุณสุพจน์นะครับนะดูท่าเรือแม่น้ำหน่อยนะครับคุณสุพจน์นะครับนะเมื่อกี้ก็สามารถไปดูย้อนคลิปได้นะครับนะที่คุณสุพจน์นะครับนะก็เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูอีกรอบนะครับนะตรงท่าเรือนะครับนะก็ตอนนี้ก็แต่ว่าสามารถไปดูย้อนคลิปได้นะครับนะเพราะว่าผมเพิ่งขึ้นไลฟ์ประมาณ18 นาทีนะครับนะก็ลูกเพจคนไหนครับอยากจะดูตรงท่าเรือนะครับสามารถไปดูย้อนคลิปตั้งแต่นาทีแรกได้นะครับเนาะช่วงนี้ผมเรียกว่าอยู่กลางเรียกว่าตรงนี่ครับนะตรงนี้ครับนะมีเรือออกมาแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนี่เด็กออกมาแล้วนะครับนะท่านผู้ชมนี่ครับไปไหนโนมไปไหนกันนะ นี่ครับเรือออกมาแล้วนะครับนะ